ผู้สื่อข่าวรายงานว่าหลังจากพายุฤดูร้อนพัดถล่มบ้านหนองคล้าตำบลสโหนอำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษจนบ้านพักเสียหายหลายหลังโดยเฉพาะบ้านนายบุญตาไกลวิเศษอายุ55 ปีข้าราชการครูตำแหน่งครูคศ3โรงเรียนบ้านหนองคล้าถูกฟ้าผ่าลงจนเกิดเพลิงไหม้เสียหายทั้งหลังล่าสุดพระครูโกศลสิกขกิจหรือหลวงพ่อพุทธวายาโมเจ้าวาดวัดไพรพัฒนาและประธานมูลนิธิหลวงปู่สวงดร.กัลยาณีธรรมจารีประธานเครือข่ายการท่องเที่ยวโดยชุมชนจังหวัดศรีสะเกษพร้อมคณะได้เดินทางเข้าเยี่ยมและให้กำลังใจนายบุญตาและครอบครัวโดยมอบเงินสดจำนวน 5,000 บาทพร้อมเครื่องอุปโภคบริโภคให้กับนายบุญตาและครอบครัวเพื่อเป็นการช่วยเหลือเบื้องต้นนายบุญตาเล่าว่าขณะเกิดเหตุได้มีลมพายุพัดโหมกระหน่ำรุนแรงมากและมีฝนตกลงมาอย่างหนักจากนั้นมีฟ้าผ่าลงมาที่กลางบ้านของตนเนี่ย3 ครั้งโอ้โหนี่บ้านทลายหมดเลยนะฮะทำให้เกิดไฟลุกไหม้ที่ต้นเสากลางบ้านและลุกไหม้อย่างรวดเร็วนะครับเนื่องจากในบ้านเนี่ยของตนมีเอกสารทางวิชาการที่เป็นเชื้อไฟอยู่จำนวนมากลูกเขยและลูกสาวและแม่ยายก็พากันหนีออกจากบ้านที่มีไฟกำลังลุกไหม้สามารถหนีรอดเอาชีวิตมาจากเพลิงได้อย่างบุดหวิดจากนั้นคณะมูลนิธิหลวงปู่สวงซึ่งนำโดยพระครูโกศลสิกขกิจได้เดินทางไปที่บ้านคลองคำโคกแต้หมู่7ตำบลโคกตาลอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษเพื่อไปเยี่ยมและให้กำลังใจพร้อมทั้งมอบเครื่องอุปโภคบริโภคให้การช่วยเหลือชาวบ้านที่ประสบภัยจากพายุฤดูร้อนพัดบ้านเรือนเสียหายจำนวน19 หลังโดยบ้านของนายสุดในใจดีอายุ67 ปีถูกลมพัดเสาบ้านหักโค่นทำให้บ้านทั้งหลังพังภาพลงมากองกับพื้นไม่สามารถซ่อมแซมได้ซึ่งพระครูโกศลสิกขกิจและคณะได้เข้าตรวจสำรวจความเสียหายก่อนพิจารณาให้การช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนต่อไป